สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับสู่แซ่บเซอร์ออฟฟิเชียลครับโอ้ยติดงานครับสารวุนกับงานส่วนโตมาตามหลังเขาเองบอกเชฟโลเซโลเคชั่นมาผิดทางอีกมาหลงทางอีกโอ้ไปบ่ถึงมอกเลยเอาเดี๋ยวขอเดินทางอีกสักน้อยครับไปหาเขาสกอยว่าเขาคนละฟากกันครับก่อนเริ่ม EP นี้ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์ให้แซ่บเซอร์ออฟฟิเชียลด้วยนะครับเดี๋ยวไปพ่อกันอยู่สร้างคนละครับบอกเชฟโลเซโลมาภาคไปซ้ายโอ้ยพ่อกันจะพูดครับมาฮอดแล้วครับบ้านนี้เพื่อสิมาฮอดลงทางแปะตายเสียกายไปเลยคือบ่พอปิงโอ้บ่เส้นเมฆเด้อวะเซฟโลได้แหละไข่มุกกับตักปลาเจ้าฮะเอาน้ำได้เลยลูกเพี้ยน้ำซื่อๆหรือน้ำขาวเอาละครับพี่น้องเอาแล้วฟูโอ้เอาแล้วฟูย่างเด็กฮาเล่นบาเซฟโลว่างยากูบ่ขี้เดความมาได้ลายแล้วบ่หุ้นกูขาดโอ้เยลีโอ้ยมึงกาดโตนกูแหน่ซอยการซอยงานเพื่อสิออกมาถ้าแม่กูวิไปซอยหาเจ้าสำนักเกมกว่านี้เดี๋ยวมาอยู่พ่อธาตุอะไรเลอมันค้ำคอเงือมาเลยก็เกมสตาร์ขาดทันทีเลย10 โลครับเพื่อเอาตัวลงขึ้นแน่แล้วบอกโอ้ยเขาไปแล่นเขาไปเอาน้ำเพื่อตั้งแต่7 โมงผมมาฮอดผัดอันนั้นก็มีอันนี้ก็มีได้คนไปเอ็นรูเพื่อกับมียั่งก็เลยแล่นซอยเพิ่นจนแล้วฮันสักบอกเนอะวะจอดฮันกระโทรหาลุงพิมพ์รถลุงพิมพ์ให้ยันวะล้มเลิกวะบักเซฟโลจะก่อกระบดครับพี่น้องพารถโทไปจอดล้านรถหน้าเฮือนมึงเลยล่ะมึงอย่านะกูยังค้างมึงอยู่9 โขดนะกูไม่จ่ายนะโอ้ยคุณนาคนใดฮะหันมาตรงนี้นะว้าวคุณนาบักเชฟโลหมานแห้งพี่น้องน้ำมันยืนขวดนึงแล้วก้อนตักก็ได้แต่ปลานี้บอกครับเจ๊ไข่มุกครับเจ๊บักเชฟโลแม่งหวานขนาดวันนี้แจ็คลงมาเปิดคอมกันเนี่ยซบโหห้ามไม่ได้นี้เด้ได้อยู่เด้ซบทั้งโหลงก่อน อ๋อ
าวผู้ไทยมานนะครับพี่น้องฮะบ่พอมึง อันนั้นแหละเนี่ยมึงมานฮะของพี่ตั้มเพิ่นว่าปันทุนเนี่ยโอ้ยมันไม่ได้เอิร์ธปันทุนแล้วนี่เสือปอมันกว่าปันทุนแล้วนี่พี่เล็กขนาดดังให้ไปเลยเพิ่นโอ้ผลงานเซฟโลครับโอ้ยเอาแม่มานมากเมื่อคืนนี่เอาไปทิ้งมาไหมฮะเรียบร้อยเซฟโลโชว์ผลงานเซฟโลโชว์ผลงานเหรอครับท่านอยู่บ่เพื่อนเอาปลาสลองดีกว่าไม่ได้หรอกเหยื่อแหละเบ็ดเซ็ตจากบาทมันนองนี่ฮะ100 มีแล้วแม้มูลค่าสำเร็จนะฮะจาก2,000เสียดายเจ้าสำนักไม่มาเลยเดี๋ยวมาอยู่มาชิวกูกระแลนซอยลายเลยสั่งเจต้อยไว้อยู่จะได้เพื่อจังโทรมาว่าเดี๋ยวผมแลนออกไปเจ้าสำนักลบมา4 เข้าจากแล้วมีแล้ว4 เข้าไปเฮิร์นงานน่ะผู้มานก็ได้พี่น้องเอาขึ้นเต็มอยู่นะคักในเรือละเพื่อนขี่จะเว้าได้เปล่านักเกาะโอ้จ้าเฮละฮะเด้ฮะโอ้มันอ้อเด้อไอ้ลูแฮมึงฮะละนั่นลอยๆนั่นละขี่กูลงเลย120นั่นแหละนี่แม่มันเยอะพันยังว่ายามมีลิ้นลิงเลยหยัดขึ้นมาไว้ครึ่งนึงไว้นะเดี๋ยวลูกพี่เอาปลาขึ้นไปปดตะเทิงบ่ตรงนี้แหละนั่นละอ๋อแม่ไข่ทำดีโชว์สวยในเพื่อนโอ้เงี้ยเราไปทีนี้โชว์สวยโอ้ฝีมือเชฟโลครับถามนิ่งเลยช็อตเด็ดเชฟโลโอ้จะแคปส่งเธอดอกินมันให้ห้ามต้องย่านเรื่องกินค่ะเอาไปซื้ออยู่ตำหุงฮะคะแนนมันได้ดอกถ้าไปซื้อตำหุงกะพอดีเอาเกลือเข้ามานั่มเธอเดียวได้แจวมากติ
เพิ่งว่ามา3 โมงจะมาได้กว่าสิเตรียมการแล้วพี่น้องเอ้ยนะพี่น้องเอ้ยกว่าสิเตรียมการแล้วพุ่นนะคักอากาศครับพี่น้องโอ้พี่น้องโอ้ริมบ่อกันเลยครับริมบ่อก็ปลากระคักแท้สดเลยครับอบเกลือเลยงามคักเอ้ย ปลาจีนไปไทยเบิร์ดไปเบิร์ด โอ้ขอได้ลายอยู่ปูไม่ต้องยักเดี๋ยวก่อนยังเถอะ กินข้าวครับพี่น้องกินข้าวหิ้มนองเลยนี่ ย่ามนี่กดไม่ได้นักกระโดดนะขายของขายทุกย่ามเนี่ยเด็กกันเข่งไม่ได้เลย อาหารเดียวมันยังไงเนาะ ฮัลโหลตำหงซื้อมาเอาเลยครับ เดี๋ยวตื้อผมเตื้อ นี่นอนอยู่ไรป่า ซัดใหญ่ยังลายเนาะ หลังจากกินข้าวครับก็ลงกันอีกรอบนึงแหละบักเชฟโลทีมงานเมจมมึงทีมแห่มาถือสะดุ้งทันทีเป็นไดผลงานย่างแล้วก็ท่ามึงเลยคุ้มค่าบัตรอยู่บอกว่ามันนี่ลุยกันรอบบ่ายบรรยากาศครับส่วนอาจารย์เก่าผมอาจารย์พิษณุวงศ์ศิลานะครับบูมจะโบลงทั้งหมดเอาม้วนครับวันนี้ปลากระลายพร้อมเอามาส่งแล้วเมื่อกี้นี้ก็ตั้ง5-6 โลกับโอ้ปลาจีนปลาในลึกม้วนครับมื้อนี้กินข้าวหิ้มนองพร้อมเผาปลาสดๆตำมะฮู้บ้านๆโอ้แซ่บหลายเอ้าพี่น้องเอาเดี๋ยวครับส่งของแป๊บนึงริมลิงเจ้าสำนักสู้กันอีกรอบบ่ายครับพี่น้องแกผัดได้อยู่ประจำได้ริมลิงแกผัดบักเชฟโลแม่งทิมแห่ถือสะดุ้งแล้วบาทนี่บรรยากาศยกเขาเบิ่งสะก่อนพอกอบทันทีลูกพี่บรรยากาศทีมงานมีจบวันนี้ครับโอ้ม้วนบาเซฟโลมึงปะสะดุ้งหาโอ้ขี้ขาดแล้ววันนี้อากูว่าอยู่จะกินข้าวได้ขาดมึงหาโอ้ครับพี่น้องครับเอาม้วนครับวันนี้เก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งสำนี้ครับในใดก็เอาส่งท้าย EP นี้ครับได้ลายอยู่มันอยู่กับแต่ละคนก็ได้อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แซ่บเสียบเชี่ยวทั้งนะครับกับผมปาแจ็คแซ่บเสียครับกับทีมงานเมจมกับผมบักเซฟโลอยู่ในใต้ครับทีมงานเมจมได้ลายเอาไปว่าพบกัน EP หน้าครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามน้ำเด้อขอบคุณครับบ๊ายบาย